Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Faqad qala Allah tabaraka wa ta'ala wa huwa asdaqul qailin wa la tahinu wa la tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Shadaqallahul azim.ขอความรักความเอ็นดูเมตตาจากพระผู้อภิบาลจงประสบแด่ท่านที่รักและเคารพยิ่งทุกท่านครับท่านทั้งหลายที่เคารพครับมุมมองอันหนึ่งที่เราได้รับจากการที่ท่านนบีได้ใช้ความพยายามเหลือเกินที่จะเจรไนสังคมให้เป็นสังคมที่มีศักยภาพให้เป็นสังคมที่มีความบึกบึนเป็นสังคมที่ท้าทายเราจะพบว่ากับความต้องการอันเข้มแข็งบึกบึนหรือท้าทายหรือมีศักยภาพดังได้กล่าวแล้วในตอนต้นนั้นต่อการที่เราจะได้มาซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านั้นสภาพสังคมค่อนข้างจะบอบบางไม่น้อยทีเดียวเราจะสร้างสรรค์สังคมของเราให้มีความเข้มแข็งได้เราจะสร้างได้เราจะต้องผ่านสิ่งที่บอบบางจากการอยู่ร่วมกันทางสังคมเราคงจะสั่งการให้คนในสังคมของเราทำอย่างนั้นอย่างนี้คงไม่ได้แต่เรามีความจำเป็นจะต้องอาศัยการปรึกษาหารือการใช้ความคิดการพูดคุยการประชุมเพื่อหาทางต่อต้านสิ่งที่ไม่ดีไม่งามที่เกิดขึ้นท่านทั้งหลายที่เคารพครับสิ่งที่ต้องการจะพูดกับท่านให้ได้เห็นก็คือความเข้มแข็งที่จะได้มานั้นได้มาจากความเปราะบางเหลือเกินทางสังคมถ้าหากเราพยายามรักษาความเปราะบางความกรอบความอ่อนแอทางสังคมด้วยกับการสูบฉีดพลังด้วยกับการติดอาวุธด้วยกับการสร้างความเข้าใจความบอบบางความอ่อนแอความกรอบดังได้กล่าวแล้วในตอนต้นก็จะกลายสภาพไปเป็นความเข้มแข็งจนกระทั่งทำให้รอมฎอนหรืออดีตที่ผ่านมาเมื่อเราได้วิเคราะห์พิจารณาถึงความบอบบางความอ่อนแอหรือสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังกับสภาพสังคมที่เราต้องการจะรังสรรค์ให้มีความเข้มแข็งได้นั้นมันก็จะเกิดประโยชน์ต่อผู้บริหารเป็นอย่างมากทีเดียวไม่มีผู้บริหารท่านใดหรอกครับที่จะสามารถสั่งการแต่เพียงอย่างเดียวแล้วก็ต้องการอยากจะให้สิ่งนั้นเป็นอย่างนั้นแล้วมันก็ได้เกิดขึ้นมาแต่มีความจำเป็นจะต้องอาศัยจิตวิทยาอาศัยรัฐศาสตร์อาศัยร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็อาศัยความจริงจังแม้ความเหน็ดเหนื่อยจะเกิดขึ้นกับผู้บริหารมากมายสักปานใดก็ตามบางครั้งก็ต้องทำทีเป็นว่าตัวเองยังเข้มแข็งอยู่ก็เหมือนกับท่านนบีในตอนที่ท่านไปตะวาฟในตอนที่ไปทำอุมเราะห์หรือซะเอในตอนที่ไปทำอุมเราะห์หลังจากเดินทางจากฮิจเราะห์จากมักกะฮ์ไปมะดีนะห์นบีได้สั่งการให้ทหารกล้าหรือบรรดานักรบหรือซอฮาบะห์ของท่านได้วิ่งเพื่อแสดงถึงความเข้มแข็งนั่นแสดงให้เห็นว่าบางครั้งเราก็จะต้องทำอย่างหนึ่งกับสุขภาพของเราอีกอย่างหนึ่งให้มันแตกต่างกันเพียงเพื่อที่จะได้ให้เกิดมุมมองที่ดีดังนั้นการกระทำอย่างนี้ก็ไม่ได้แปลว่าเป็นการกระทำที่เรียกกันว่าสับปรับปากอย่างหนึ่งใจอย่างหนึ่งสุขภาพอย่างหนึ่งแสดงออกอย่างหนึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ได้มองกันเพียงแค่ตรงนั้นแต่จะต้องมองกันโดยภาพรวมครับภาพรวมลึกๆลงไปว่าเจตนาของอิสลามเนี่ยต้องการที่จะสร้างความเข้มแข็งให้เกิดขึ้นกับกองทัพต้องการที่จะสร้างความเข้มแข็งให้เกิดขึ้นกับสังคมดังนั้นอันใดก็ตามที่จะทำให้มุมมองหรือภาพลักษณ์ของสังคมเข้มแข็งได้แม้ว่าสภาพแห่งความเป็นจริงสังคมจะยังคงอ่อนแออยู่ก็ตามถ้าหากจะทำให้ภาพลักษณ์มุมมองจากคนอื่นเห็นว่าความเข้มแข็งมีในอิสลามก็ต้องทำแม้ว่ามันจะไม่จริงจังหรือว่ามันจะสวนทางกับสภาพแห่งความเป็นจริงก็ตามนั่นเราได้รับบทบัญญัติได้รับข้อมูลในเชิงวิเคราะห์มาจากในตอนที่ท่านนบีเข้าไปทำอุมเราะห์หลังจากที่ได้อพยพไปสู่มะดีนะห์ในครั้งก่อนต่างๆเหล่านี้ล้วนแล้วแต่บ่งชี้ถึงเจตนาให้เราได้เห็นอย่างชัดเจนดังนั้นต่อการที่เราจะพูดอย่างหนึ่งอย่างใดนั้นมีความจำเป็นที่เราจะต้องปรุงมีความจำเป็นที่เราจะต้องศึกษาโดยเฉพาะอย่างยิ่งศึกษาในเรื่องรัฐศาสตร์ศึกษาในเรื่องจิตวิทยาเนี่ยบางครั้งก็ไม่ได้มีตำรับตำราบ่งชี้ให้เราได้ศึกษาให้เราได้เข้าใจกันอย่างชัดเจนแต่เราจำเป็นจะต้องวิเคราะห์จากเนื้อของประวัติศาสตร์วิเคราะห์จากเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์เราจึงจะเป็นผู้เข้าใจดีถึงเจตนารมณ์ของศาสนาอิสลามศาสนาอันเป็นที่รักยิ่งของเรา
จะอย่างไรก็ตามเป้าหมายของอิสลามต้องการที่จะสร้างความผงาดสร้างศักยภาพสร้างมุมมองที่ดีสร้างชื่อเสียงสร้างคุณธรรมสร้างศีลธรรมสร้างจริยธรรมที่ดีที่งามให้เกิดขึ้นแก่ชุมชนของคนที่เป็นมุสลิมอย่างไรก็ตามถ้าหากว่าจะได้มาซึ่งเป้าหมายดังกล่าวนั้นเราจำเป็นจะต้องทำและสำหรับความสูญเสียหรือความจำเป็นที่ต้องใช้เพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นชีวิตทุกคนจะต้องร่วมกันพลีเพื่อให้ได้มาซึ่งเป้าหมายของอิสลามตามที่เราได้เรียนรู้ในเชิงจิตวิทยาหรือในเชิงรัฐศาสตร์ตามที่ได้กล่าวแล้วในตอนต้นนั้นนะครับท่านทั้งหลายที่เคารพครับก็คงจะต้องยุติสำหรับข้อมูลทางวิชาการที่เสนอกับท่านสำหรับวันนี้เพียงแค่นี้นะครับขอความรักความเอ็นดูเมตตาจากพระผู้อภิบาลจงประสบแด่เราท่านทั้งหลายโดยทั่วกันครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์